เราอยู่กับไฮรักแชมป์คนดีคนเดิมเต็มเซตใหญ่นะคะกับจอ Android ตรงรุ่นพร้อมกล้องถอยหลังพร้อมกับสัญญาณกันขโมยนะคะที่ใช้กุญแจรีโมทในการควบคุมให้การวางระบบนะคะเป็นหน้าที่ของร้านเพจไทยช็อปพร้อมคีย์กุญแจตรงรุ่นสวยแบบนี้และที่ขาดไม่ได้นะคะคือจอ Android ตรงรุ่นลูกค้าเลือกสเปคแรม2 รอม 32นะคะซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานพร้อมเชื่อมต่อง่ายๆนะคะได้ทั้งระบบ Android Auto นะคะ Apple CarPlay หรือจะเชื่อมต่อด้วย Hotspot Wi-Fi นะคะเล่นได้ทุกแอปไม่มีข้อจำกัดสะดวกสบายเล่นง่ายขนาดนี้พร้อมภาพแสงสีเสียงที่คมใสชัดเราคัดสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าพบกันที่เพจไทยช็อปนะคะ